ที่เรามีวันนี้ก็เพราะที่ตรงนี้คือมีเส้นทางสร้างบารมี เราเป็นดังพี่น้องที่ช่วยกันประคองร่วมสร้างบุญญาและได้นำพาโลกเรือนรองเรามีธรรมะให้ได้ฟังแต่ยามเช้าสวดมนต์ไหว้พระกลั่นใจให้นุ่มเบาได้กำลังใจมาจากใครคนหนึ่งแม้จะนานเท่าไรใจก็ยังคิดจะสร้างบุญต่อไปจนร่างนี้นั้นต้องตายในบรรปลายสุดท้ายขอตามตะวันจากรักพ่ออยู่อย่างนี้จนตราบวันสิ้นชีวิตกลับดุสิตบุรีสร้างความดีไปพร้อม